บ้านเรือนประชาชนในหลายตำบลของอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถูกพายุพัดได้รับความเสียหายหลังจากเกิดฝนตกหนักและพายุลมแรงจากอิทธิพลของพายุโพดุลกระแสลมที่พัดรุนแรงทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นหลายหมู่บ้านไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองกรุงศรีเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยส่วนฝนที่ตกหนักตลอดทั้งคืนยังส่งผลให้น้ำป่าจากป่าดงระแนงไหลทะลักเข้าท่วมนาข้าวและบ่อกุ้งของชาวบ้านในอำเภอยางตลาดและอำเภอห้วยเม็กกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวส่งผลให้ถนนหลายสายถูกตัดขาดโดยเฉพาะถนนสายหลักระหว่างอำเภอกุชินารายไปยังจังหวัดมุกดาหารรถไม่สามารถสัญจรไปมาได้เจ้าหน้าที่เร่งลงพื้นที่ซ่อมแซมเพื่อให้สามารถเปิดใช้เส้นทางได้ตามปกติส่วนที่ตำบลหัวตะพานอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยชาวบ้านดอนว่าขนย้ายทรัพย์สินไว้บนที่สูงหลังจากระดับน้ำจากลำเซบายล้นคันกั้นน้ำไหลเข้าท่วมชุมชนระดับน้ำสูงกว่า1 เมตรส่งผลให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำและทางน้ำไหลผ่านเบื้องต้นเทศบาลตำบลหัวตะพานได้เร่งเข้าช่วยเหลือเพราะถนนทางเข้าหมู่บ้านถูกน้ำท่วมรถเล็กไม่สามารถผ่านได้ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้นำรถทหารและรถบรรทุกของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไปช่วยเหลือซึ่งในพื้นที่ก็ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องครับ